วัสดีจากวอชิงตันค่ะนุ้ยจากวอลินีชาแนลนะคะวันนี้นุ้ยจะมาพูดถึงน้ำหอมปี 2021 10 ตัวที่น่าลองค่ะและหนึ่งในนั้นเนี่ยนุ้ยได้ครอบครองมาแล้วแต่ว่าจะมาลองพร้อมกับเพื่อนๆเลยค่ะน้ำหอมปี 2021 นะคะออกมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะหลายตัวก็วางจำหน่ายแล้วนะคะ10 ตัวด้วยกันนะคะที่นุ้ยอยากลองตัวแรกเลยคือของ Parfum Stimole นะคะกลิ่น Delina La Rose นะคะถ้าเพื่อนๆติดตามนุ้ยจะรู้ว่านุ้ยเป็นคนชอบกิน Delina มากๆซึ่งปกติใน Delina มีโรสอยู่แล้วแต่อันนี้น่าจะโรสเพิ่มขึ้นรุ่นโรซี่เนี่ยจะมี Peony Rose ลิ้นจี่เบอร์กามอตวูดไวท์มัสแล้วก็เวทิเวอร์จะสังเกตว่าไม่มีรูบาร์บนะคะคิดว่าในอันนี้น่าจะมีความเป็นฟลอรัลเพิ่มขึ้นตัวที่2นะคะแน่นอนออกมาแล้วนะคะมีวางจำหน่ายแล้วด้วยแต่หนูยังไม่ได้ลองเลยค่ะคาดว่าเดี๋ยวจะได้ลองเร็วๆนี้นะคะรอติดตามชมกันนะจ๊ะนั่นก็คือ Jomolo Scarlet Poppy นะคะขวดสีแดงสวยมากๆออกมาน่าจะเพื่อต้อนรับวันวาเลนไทน์นี้นะคะโน้ตจะมีอัมเบรดนะคะหรือว่าเทียนชมดmiddle note จะเป็น Scarlet Poppy และเบสจะเป็นทองคาบีนค่ะจะสังเกตว่าหลังๆ Tom Ford จะมีการเอารุ่น Private Blend เนี่ยย้ายมาอยู่ในรุ่นลายธรรมดานะคะรู้สึกเขาจะเรียกว่า Signature Line อันนี้ก็เหมือนกันชื่อว่า Costa Azzurra ซึ่งจริงๆแล้วใน Private Blend เนี่ยอันนี้นุ้ยมีเป็นแบบ Travel Size ขวดเขาจะสีฟ้าซึ่งได้ข่าวว่า discontinue แล้วบางคนบอกว่าก็กลิ่นคล้ายๆกับตัว private blend แต่บางคนบอกว่าไม่คล้ายนะคะแต่สิ่งที่ทำให้นุ้ยสนใจก็คือว่าถ้าเกิดมันย้ายมาจากprivate blend เนี่ยส่วนใหญ่เท่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น ombre letter หรือว่าตัวที่นุ้ยเพิ่งรีวิวไปนะคะนั่นคือ Bordejor ก็ทำออกมาได้ดีนุ้ยก็เลยมีความสนใจอยากรู้ว่ากลิ่น Azzurra ในรุ่นลายธรรมดาเนี่ยจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนและโน้ตของเขาก็ค่อนข้างน่าสนใจนะคะมี Citrus Juniper แล้วก็ Herb ก็คือสมุนไพร Green Notes Oak แล้วก็ Wood พร้อมกับมี Oud ด้วยนะคะซึ่งในนี้จะไม่มี Oud แล้วออกจะกลิ่นจะออกแนวสดชื่นนะคะซึ่งนุ้ยคาดว่า Azzurra ในลายธรรมดาก็น่าจะสดชื่นเหมือนกันแต่ไปอ่านใน Fragrantica มาบางคนเขาบอกว่ามีความคล้าย Oud Wood ยิ่งทำให้นุ้ยสนใจมากขึ้นค่ะทุกปีเขาก็จะออก private blend รุ่นใหม่ออกมา private blend รุ่นใหม่ของปี 2021 เนี่ยก็คือ Tom Ford Tuberose New ค่ะแน่นอนชื่อ Tuberose ชื่อ Tuberose ก็คือ Tuberose นั่นเองก็คือดอกซ่อนกลิ่นตัวนุ้ยเองถึงแม้ว่าจะไม่ใช่แฟนคลับของซ่อนกลิ่นแต่นุ้ยก็ยังเปิดใจให้กับกลิ่นทำนองนี้นะคะเพราะนุ้ยก็ยังรู้สึกว่ามันจะต้องมีเบลนด์ที่เรารู้สึกชอบอยู่ดีเพียงแต่ว่าเราอาจจะยังดมไม่มากพอนุ้ยก็เลยอยากจะลองลายนี้นะคะโน้ตของเขาจะมี Tuberose ซ่อนกลิ่นไคเสฉวนแล้วก็มีกลิ่นหนังด้วยค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยนะคะและก็กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของนุ้ยนะจ๊ะตัวต่อมาเนี่ยเป็นของบ้าน Byredo ค่ะเขาออกกลิ่นใหม่มาชื่อว่า Space Rage ซึ่งเขาคอลแลบกับแรปเปอร์ชื่อดังนะคะ Travis Scottคือขวดสวยมากเป็นขวดสีน้ำเงินแล้วออกแนวชมพูแล้วก็มีเกรเดียนโซเอาแล้วนะคะขายดีมากๆเลยนุ้ยมีโอกาสเนี่ยนุ้ยก็อยากจะลองเพราะว่าอยากรู้ว่ากลิ่นสเปซนี่เป็นยังไงเคยได้ยินมาเหมือนกันว่า NASA ทำน้ำหอมกลิ่นสเปซกลิ่นนอกโลกนุ้ยก็ไม่รู้กลิ่นนอกโลกมันเป็นยังไงถ้านุ้ยเดานุ้ยจะนึกถึงแบบกลิ่นนอกโลกมันคงเย็นๆเหมือนเวลาเราเปิดตู้เย็นมั้งแล้วโน้ตของเขาเนี่ยอะไรก็ไม่รู้อะ Cosmic Dust Antimatter Particles คือโน้ตนี่อ่านไปก็ไม่รู้ว่ากลิ่นเป็นยังไงนะคะ Straight แล้วก็ The Scent of Supernova นะคะ Atmospheric Vapor แล้วก็ Dark Nebulae ไม่รู้แปลว่าอะไรเป็นกลิ่นหนึ่งที่นี่ว่าน่าสนใจมากๆและอีกอย่างนึงนะคะเพื่อนๆนุ้ยเพิ่งทราบมาว่าเจ้าของ Byredo เนี่ยเขาคอลแลบกับ IKEA ทำกลิ่นเทียนหอมออกมาในราคายุติธรรมนะคะสำหรับเมืองไทยนุ้ยไม่แน่ใจว่ามีขายไหมแต่ที่อเมริกาเนี่ยมีขายแล้วก็ราคาไม่แพงอยู่ที่ประมาณ5เหรียญถึง25เหรียญเท่านั้นเองค่ะถ้ามีโอกาสก็ไปลองซื้อกันนะคะนุ้ยคิดว่าน่าจะคุ้มเลยทีเดียวนุ้ยยังไม่เคยลองนะคะเพราะแถวบ้านนุ้ยไอเกียไกลมากๆ
กลิ่นเมื่อปี 2020 ที่นุ้ยเพิ่งรีวิวไปแล้วนุ้ยชอบมากๆนั่นก็คือ Byredo Le Fleur เพื่อนๆอย่าลืมไปดูรีวิวกันนะคะต่อมาอยู่ในบ้านที่โด่งดังของการทำกลิ่นซิตรัสนะคะนั่นคือ Atelier Cologne กลิ่นใหม่ของเขาคือ Lemon Island ซึ่งเดี๋ยวนุ้ยคิดว่านุ้ยน่าจะได้ลองในไม่นานนี้นะจ๊ะถึงแม้ว่าชื่อ Lemon Island เนี่ยเขาบอกว่ากลิ่นจะเป็นสไตล์ฟลอรัลนะคะแต่หนูคิดว่าน่าจะเป็นฟลอรัลที่ออกแนวไลท์เบาเพราะว่าโน้ตเนี่ยจะมีมะนาวแล้วก็มะลินะคะแล้วก็วานิลาซึ่งส่วนใหญ่บ้านนี้ก็จะทำกลิ่นออกมาค่อนข้างใสสะอาดกลิ่นเมื่อปีที่แล้วที่ล่าสุดที่นุ้ยรีวิวไปนั่นก็คือ Love Osmanthus นะคะเพื่อนๆสามารถไปดูรีวิวได้จ้ะเพื่อนๆสามารถติดตามนุ้ยได้ทาง IG Malini_Channel นะคะและทางเพจ Facebook Malini Channel ค่ะตรงนั้นนุ้ยก็จะมีอัปเดตเกี่ยวกับข่าวสารของน้ำหอมด้วยนะคะมาถึงลาย Le Exclusive ของ Chanel นะคะเขาออกกลิ่นใหม่ล่าสุดมาชื่อว่า Le Lion ค่ะสิงโตเลยกลิ่นนี้ได้ข่าวว่าหอมมากเพราะว่าในคอมมูนิตี้ของคนรักน้ำหอมนี่แบบชอบกันทั้งนั้นเลยนะคะโน้ตของเขาจะเป็น Amber Bergamot มันแล้วก็มะนาวนะคะ Patchouli พิมเสนและ Sandalwood ค่ะลาย Le Exclusive ของ Chanel เนี่ยเขาจะมีขายเฉพาะในบูติกของ Chanel เท่านั้นซึ่งหายากอีกแล้วที่วอชิงตันนะคะมาถึงตัวที่โด่งดัง YSL Y ค่ะคราวนี้เขาจะออกมาเป็น Y Perfume นะคะคือจริงๆนุ้ยไม่ใช่แฟนคลับของ YSL Y นะคะแต่ว่านุ้ยมีความสงสัยว่าพอรุ่นเพอร์ฟูมแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะส่วนใหญ่พอทำเป็นเพอร์ฟูมแล้วกลิ่นมันจะเหมือนกับกลมกล่อมนวลละมุนมากขึ้นนะคะโน้ตของเขาเนี่ยดูแล้วก็ยังคล้ายในทำนองเดิมนะคะแน่นอนจะต้องมีขิงซึ่งเป็นซิกเนเจอร์ของลายนี้เลย Grapefruit Apple นะคะ Sage Lavender Geranium นะคะซีดาออลิบานัมทองคาแพชชูรี่พิมเสนค่ะก็หวังว่าอันนี้น่าจะทำให้นุ้ยไม่ผิดหวังนะหวังเอาไว้เพราะว่านุ้ยคิดว่านุ้ยคงต้องรีวิวกลิ่นนี้แน่นอนและกลิ่นล่าสุดของเขาเมื่อปี 2020 ก็คือ YSL Y All Fresh ซึ่งเป็นตัวที่นุ้ยว่าอ่อนโยนใช้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับนุ้ยเหมาะกับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อนสามารถดูรีวิวได้นะจ๊ะมาถึงแบรนด์โปรดอันใหม่ของนุ้ยนึกว่าเพื่อนๆต้องงงแน่เลยแบรนด์โปรดของนุ้ยกันคืออะไรก็คือ Zara ค่ะเพราะว่าเขามีร่วมมือกับโจมาโลนเพิ่มขึ้นอีกนะคะคราวนี้ออกกลิ่นใหม่ออกมาเยอะมากเลยเป็นลายของรุ่นเด็กนะคะถ้าเพื่อนๆสามารถไปดูออนไลน์ได้ที่อเมริกาเนี่ยมีขายแล้วราคาก็ถูกขวดก็จะสวยแบบสีน่ารักอะสีชมพูสีเขียวสีเหลืองอะไรประมาณนี้ค่ะและพร้อมกับมีกลิ่นเทียนหอมด้วยเขาออกมา4 กลิ่นเลยนะในลายนี้สำหรับลายเด็กนะคะจะมี Cherry Watermelon Ice Hip Hop Red Apple แล้วก็ Rose Marshmallow Candy และก็อีกตัวหนึ่งที่เป็น Eau de Cologne นั่นก็ Le Petit Lullaby บวกกับอีกอันหนึ่งก็คือ The Golden Lullabyก็จะเป็นออเดพาฟูมนะคะตัวที่นุ้ยอยากลองมากที่สุดคือตัววอเตอร์เมลอนนุ้ยอยากรู้ว่ากลิ่นน้ำหอมวอเตอร์เมลอนเป็นไงคือนุ้ยยังไม่เคยมีนะถ้าเพื่อนๆอยากให้กำลังใจนุ้ยและได้รับสิทธิ Exclusive สำหรับ Member ก็กดปุ่มจอยตรงข้างๆ Subscribe ได้เลยค่ะหรือว่ากดลิงก์จอยตรง Description ได้ค่ะมาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะคะที่นุ้ยอยากลองนั่นก็คือ Sarah Joe's Rhubarb ค่ะซึ่งนุ้ยเพิ่งได้มาเลยนะคะเราก็จะมาแกะกล่องพร้อมกันเลยกล่องเขาสวยมากคืออันนี้จะเป็นออเดพาฟูมนะคะไซส์อะไรเนี่ย39 เหรียญจุด9นะคะถ้าเป็นยูโรรู้สึกนุ้ยเห็นนะ26 ยูโรนะคะอันนี้ให้ดู Presentation หน่อยนึงคือกล่องก็จะสวยมีเขียนคำบรรยายต่างๆเนาะโอเคหนูขี้เกียจอ่านวิธีเปิดกล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้เก๋ไก๋ดูดีอันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมอันนี้เพิ่งเปิดครั้งแรกจริงนะเนี่ยคือยังไม่รู้เลยว่าเปิดยังไงยังไม่ได้แกะกระดาษตรงนี้ต้องแกะกระดาษตรงนี้ก่อนเปิดมาเป็นแบบนี้ค่ะกล่องดูดีเลยอันนี้ดูไม่กองแกงดูดีเกินราคาเอาเป็นของขวัญได้เลยขวดเขาก็เหมือนสไตล์เดิมอันที่แล้วที่8 ขวดที่นุ้ยมีไซส์40 ml นี่แหละแต่อันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะคะกระดาษตรงเลเบลเขาก็ธรรมดาค่ะเพลนดูแบบเรียบหรูดูแพงหรือเปล่าไม่ดูเรียบตามสไตล์คุณโจมาโลนนะจ๊ะฝาก็ไม่มีอะไรฝาไม่ใช่แมกเนติกนะคะแต่ว่าแน่น
โอเคมาลองกันอันนี้แหละคือนุ้ยหวังไว้มากว่ามันจะหอมเพราะว่ามีรูบาร์บโน้ตรู้สึกจะเป็นรูบาร์บแล้วก็เวทิเวอร์แล้วอะไรอีกอันนึงนุ้ยจำไม่ได้ละนะคะคิดว่ามันน่าจะซิมเปิลแล้วก็หวานสไตล์รูบาร์บอะไรประมาณนี้เพราะว่านุ้ยชอบกลิ่นรูบาร์บอะค่ะซึ่งกลิ่นจะออกสตรอเบอรี่เปรี้ยวหวานๆนะเนาะมันเป็นรูบาร์บผสมเวทิเวอร์อะเพราะว่ามันจะมีความไม้นิดนึงอะค่ะออกแนวซิตรัสเหมือนมีเกรปฟรุตไม่รู้อะแต่ว่ามันจะมีความเป็นรูบาร์บหวานๆอยู่ด้วยค่ะเปรี้ยวหวานสเปรย์ครั้งแรกนุ้ยนึกถึงกลิ่นเวทิเวอร์แพมเพอร์มูสเหมือนกันนะคะแต่พอดมแล้วมันก็ไม่ได้เหมือนกันเวทิเวอร์แพมเพอร์มูสจะมีความเป็นซิตรัสของเกรปฟรุตแล้วก็ดูสดใสไบรท์มากกว่าอันนี้เขาจะออกแนวฟรุตตี้หวานๆมากกว่าค่ะแล้วก็จะว่าไปบนผิวนุ้ยเนี่ยกลิ่นเวทิเวอร์ตรงนี้ชัดกว่าด้วยและนุ้ยเชื่อว่าเพื่อนๆต้องอยากรู้แน่เลยว่ามันคล้ายกับเดลิน่าไหมและอีกตัวหนึ่งที่ทำให้นุ้ยนึกถึงนั่นก็คือของ Atelier Cologne นะคะPomelo Paradis ยังไงเดี๋ยวไว้นุ้ยรีวิวแบบละเอียดอีกทีนึงนะคะแต่ว่า blast แรกแบบหนึ่งเนี่ยนุ้ยก็ค่อนข้างชอบนะจ๊ะโอเคค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย